โอ้วันนี้วันเดอร์ฟูลมากเลยครับที่ชลบุรีเนี่ยวันนี้น้ำทะเลขึ้นสูงเอาเป็นว่าขึ้นมาท่วมถนนเลียบริมทะเลเลยล่ะมันไปได้ไงเนี่ยวันนี้วันอะไรเดี๋ยวต้องไปดูพยากรณ์อากาศทำไมวันนี้น้ำทะเลขึ้นสูงน้ำทะเลเปี่ยมเลยเอ้ยวันนี้เวลา8:09 นาทีนะครับวันที่6ธันวาคมวันนี้น้ำทะเลหนุนสูงเหรอทางภาคใต้เนี่ยเขาน้ำท่วมเพราะว่าน้ำฝนนะแต่ที่ชลบุรีวันนี้น้ำทะเลขึ้นมาหนุนสูงมาท่วมตรงวงเวียนเอ่อเรือเลยครับเนี่ยอ่ะท่วมเดี๋ยวก็ยุบนะที่นี่อ่ะแต่ว่าไม่ค่อยเคยเห็นเนี่ยโอ้ยิ่งทางด้านสารกลางเนี่ยเนาะเนี่ยท่วมเยอะเลยล่ะเดี๋ยวต้องรีบเอารถไปล้างน้ำจืดนะครับเนี่ยเพราะว่ามันลุยน้ำทะเลบางคนนะลุยน้ำทะเลไปแล้วก็ไม่ยอมล้างรถผุหมดอ่ะก็หมดบริเวณน้ำท่วมแล้วแต่ว่าโอ้นี่น้ำขึ้นสูงจริงไหนๆถ่ายแล้วก็ให้ดูบรรยากาศไปเลยว่าเอ่อถนนเลียบทะเลที่สร้างใหม่เนี่ยนะครับเป็นยังไงเนี่ยทางด้านนี้ก็โอ้น้ำอันนี้เป็นถนนเลียบทะเลจากชลบุรีไปอ่างศิลานะครับก็เป็นถนนที่เพิ่งเปิดใหม่ก็ได้รับความสนใจจากสิงห์มอเตอร์ไซค์ทั้งหลายมาขี่เล่นกันแต่เช้าเขาก็จะสร้างเรียบป่าชายเลนไปนะครับแต่ว่าตอนนี้คือป่าชายเลนเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเพราะว่ามันตายเยอะมากเลยเหตุผลที่ต้นเสม็ดหรือต้นโกงกลางตายเนี่ยมันก็เพราะว่าค้างคาวแม่ไก่พอตกเย็นพอตกเช้าเนี่ยค้างคาวแม่ไก่ก็จะกลับมานอนกันนะครับมานอนห้อยหัวกันเต็มเลยบริเวณป่าชายเลนแถวนี้แล้วพอค่ำก็บินออกไปนนไปจันทบุรีระยองนนไปหาผลไม้กินนะเช้าก็กลับกลางวันก็มานอนห้อยหัวก็จะขี้เยี่ยวลดต้นเสม็ดนะครับต้นเสม็ดมันก็นิดๆหน่อยๆมันก็คงทนได้อะแต่ว่ามันเยอะอะครับห้อยหัวกันเต็มเลยมันทำให้ป่าชายเลนแถวเนี้ยมันเริ่มตายไปเยอะแล้วปลูกใหม่ก็ไม่ทันนะบริเวณอนุรักษ์ป่าชายเลนแถวนี้นะครับถนนอันนี้ถนนเรียบริมทะเลสร้างใหม่ก็งั้นท่านี้ก่อนขับรถมือเดียวเดี๋ยวจะอันตรายเป็นว่านี่ถนนเลียบทะเลเมืองชนแล้วก็วันนี้เป็นวันที่น้ำทะเลขึ้นสูงก็สวัสดีนะครับเป็นคลิปสั้นๆเฉพาะกิจสวัสดีครับพอลงจากถนนเลียบทะเลก็มาเจอน้ำท่วมอีกครับแถวเสม็ดก็ท่วมนะวันนี้ไม่ใช่ท่วมที่แถวเมืองชนอย่างเดียวนะตายจะต้องรีบไปล้างรถนะครับมันก็พัดพาขยะขึ้นมาด้วยอ่ะโอ้แถวเมืองใหม่นี่ก็
ขึ้นมาท่วมเลยครับเนี่ยแต่ผมจะต้องวกไปเมืองใหม่ซะด้วยดิโอ้นี่ว้าอันนี้ก็เป็นจากสะพานเลียบทะเลมาก็มาเนี่ยที่จะผ่านไปทางโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งอะครับนี่ก็หน้าหมู่บ้านพัทรพร2โอ้ยน้ำขึ้นมาท่วมก็ไม่ค่อยเคยเห็นแบบนี้บ่อยๆนะครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องไปดูพยากรณ์อากาศเสริมทำไมวันนี้น้ำทะเลสูงจังก็ไม่ท่วมเลยหมู่บ้านริมทะเลที่ผมอยู่ท่วมบอกเมื่อเช้าออกมามันยังไม่ท่วมไม่ใช่กลับไปตอนนี้ท่วมนะบริเวณอันนี้หน้าศูนย์มะเร็งโอ้น้ำในคลองเนี่ยเปี่ยมแป้เลยเนี่ยถ่ายไม่เห็นน้ำขึ้นสูงวันนี้หน้าศูนย์มะเร็งเนี่ยนะครับก็น้ำทะเลขึ้นมาหนุนเต็มเลยเนี่ยครับตรงนี้เป็นโรงพยาบาลมะเร็งโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งจังหวัดชลบุรีของภาคตะวันออกก็จะมีวันหนึ่งเนี่ยก็จะมีรถมาจอดเต็มไปหมดเลยก็มันเป็นความหมายว่าช่วงนี้เนี่ยคนเป็นมะเร็งกันเยอะมากนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือที่มารักษากันที่นี่ก็คือประเภทไปที่ไหนก็ไม่หายแล้วอะครับแล้วก็พวกที่บางทีก็รายได้ไม่ค่อยเยอะประกันก็ไม่ได้ซื้ออะไรแบบนี้นะครับก็จะมาใช้บริการที่โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งภาคตะวันออกที่ชลบุรีเนี่ยเยอะมากเลยแต่ต่อวันเนี่ยรถไม่มีที่จอดเลยครับผมวกมาด้านหลังนะนี่ขนาดด้านหลังนะรถก็มาจอดกันเต็มเลยรถที่มาญาติของผู้ป่วยมะเร็งนะครับขนาดว่าตอนนี้คือต้องสร้างอาคารเพิ่มเติมเนี่ยต้องสร้างอาคารใหม่เพิ่มเติมโรงพยาบาลมะเร็งก็ถ้ามีโอกาสเนาะนี่ก็ต้องสูบน้ำออกมาถ้ามีโอกาสก็ซื้อประกันสุขภาพที่คุ้มครองเกี่ยวกับโรคมะเร็งไว้เนี่ยมันก็จะดีมากเลยนะเพราะว่ามันก็ชดเชยให้คือมะเร็งเป็นโรคที่เป็นแล้วเนี่ยมันรักษาไม่หายขาดมันได้แค่ชะลอไปให้อายุยืนยาวขึ้นแต่ถ้าไม่รักษามันก็แน่นอนนะครับอายุก็ไม่ยืนนะแล้วก็ข้อสำคัญคือค่ารักษาเนี่ยมันแพงนี่ด้านหลังนะน้ำท่วมเต็มเลยคือน้ำที่มาท่วมเนี่ยมันเป็นน้ำเค็มนะครับเนี่ยมันเป็นน้ำเค็มมันไม่ใช่น้ำจืดเพราะฉะนั้นนี่ลุยน้ำเค็มเดี๋ยวจะต้องรีบไปล้างรถที่ผมขับลุยน้ำไปเนี่ยโอ้ยตายมันจะรอดไหมเนี่ยคือโอ้ยเราก็เอารถต่ำมาซะด้วยสิคือผมรู้ว่าแถวนี้มันไม่มีหลุมครับมันเป็นถนนคอนกรีตว้ายนี่เป็นเรือเลยว้ายเดี๋ยวมันจะเข้าช่วงล่างโอ้ยอย่าเพิ่งดับนะหนูโอ้ยเดี๋ยวผมขอโอ้ยใจเสียมกันนะเนี่ยโอ้โหโอ้ยไหวไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยเอาขึ้นเดินแล้วล่ะตรงเนี้ยโอ้ยมันผ่านไปด้านหลังอบต.ชลบุรีโอ้ยน้ำบานเป็นเรือเลยเนี่ยโอ้ยไม่กล้าลุยไปด้านหลังอบต.โรงเรียนเมืองใหม่แล้วครับ
วกขึ้นดอนดีกว่าโอ้ยน้ำท่วมเต็มเลยเกิดอะไรขึ้นที่ชลบุรีวันนี้วกมาดูพยากรณ์อากาศแล้วครับก็คือวันที่6ธันวาคมปีพศ2560เนี่ยเวลา8นาฬิกาเนี่ยน้ำจะขึ้นสูงสุดนะครับก็ประมาณ3.8 เมตรนะจากระดับทะเลปานกลางเพราะนั้นก็เลยล้นฝั่งแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันนะครับพรุ่งนี้วันที่7ธันวาคมก็เวลา 9.00 นนะก็จะท่วมเหมือนกันแล้วหลังจากวันที่8ไปก็จะเริ่มลดลงแล้วครับแล้วก็จะไม่สูงสุดอีกแล้วเอาเป็นว่าวันที่6กับวันที่7เดือนธันวาเนี่ยจะเป็นวันน้ำสูงสุดของปีนี้เลยครับปี2560น้ำก็เลยท่วมมาทั่วเลยครับโอเคนะไม่มีอะไรนะครับมันก็จะสูงสุดวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไม่ท่วมนะครับอบจ.ชลบุรีน้ำจะขึ้นไหมเนี่ยน้ำจะขึ้นมาท่วมไหมเนี่ยสำนักงานอารีอันอยุธยาประกันชีวิตจะท่วมไหมเนี่ยก็มันปริ่มขึ้นมาแถวฟุตบาทแล้วครับนี่เป็นช่วงน้ำขึ้นสูงสุดหรือยังนี่หน้าอบจ.ชลบุรีก็เขาว่าปัญหาโรคร้อนไม่ใช่โรคร้อนโลกร้อนเวลาช่วงนี้มันก็ช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาวน้ำทะเลมันละลายเยอะเลยน้ำแข็งขั้วโลกมันละลายเยอะเลยมันถึงน้ำทะเลมันถึงเยอะหนุนสูงขึ้นมาขนาดนี้อันนี้เป็นหน้าอบจ.ชลบุรีเป็นว่ารถจอดกันเยอะแยะแต่ว่าน้ำไม่ท่วมก็แล้วกันตรงนี้ก็เป็นอันว่าหน้าสำนักงานอารีอันอยุธยาประกันชีวิตของคุณอนันต์เข็มทองก็คงไม่ท่วมนะก็ภาวนาอย่าให้ท่วมโอ้แต่ว่าไม่ท่วมมันก็ขึ้นมาบนซอยเลยแหละครับเนี่ยอันนี้ซอยอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรีอันนี้รถมาจอดเต็มเลยบริเวณหน้าคุมประพฤติชลบุรีก็คือไอ้ที่ถูกจับเมาสุราแหละครับก็ต้องมารายงานตัวกันบริเวณนี้แหละครับแถวสำนักงานคุมประพฤติเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานประกันชีวิตของคุณอนันต์เข็มทองอารีอันอยุธยาประกันชีวิตตอนนี้ยังไม่8:30นะสำนักงานยังไม่เปิดพนักงานยังไม่มาอันนี้สำนักงานประกันอยู่ตรงนี้นะครับน้ำไม่ท่วมโล่งใจไปทีกลับบ้านเดี๋ยวไปดูที่หมู่บ้านริมทะเลสิครับว่าน้ำท่วมหรือเปล่าเมื่อเช้าออกมายังไม่ท่วมไม่ใช่กลับไปน้ำท่วมนะครับครับก็นี่ภายในหมู่บ้านริมทะเลแหละครับโอ้โชคดีไปน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ขึ้นมาท่วมนะครับแต่ว่าจะขับรถไปดูตรงทะเลหน่อยว่าน้ำมันสูงระดับไหนก็เราได้บรรยากาศบ้านริมทะเลจริงๆเลยเนี่ยในรอบปีเนี่ยไม่ค่อยเคยเห็นนะอันนี้มันในรอบหลายปีมาเนี่ยนะครับเคยเห็นครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่เห็นนานแล้วโอ้น้ำเยอะมากเลยเดี๋ยวขอจอดรถลงไปดูหน่อยเกิดอะไรขึ้นนี่ครับนี่ครับโอ้น้ำเนี่ยขึ้นมาจนแบบว่าจะถึงริมเขื่อนแล้วครับนี่โอ้มันขึ้นมาขนาดนี้เลยโอ้ยน้ำเยอะมากเลยวันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับนี่ขึ้นมาจะถึงพื้นถนนแล้วนี่ขึ้นสูงสุดหรือยังเนี่ยถ้าไม่สูงถ้ามันสูงกว่านี้อีกนะมันก็ขึ้นเข้าไปทั่วหมู่บ้านแล้วครับเนี่ยอันนี้หมู่บ้านริมทะเลนี่นะอู้แต่ว่ามันลอดท่อไปได้ระหว่างส่วนถ้าจะมองว่ามันสวยมันก็สวยนะไม่เคยเห็นน้ำทะเลขึ้นมาเยอะขนาดนี้
บ้านริมทะเลจริงๆเลยคันนี้ได้บรรยากาศของบ้านริมทะเลจริงๆเลยสวัสดีครับเดี๋ยวก็จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมว่าทำไมวันนี้น้ำมันเยอะขนาดนี้แล้วก็ต้องไปรีบล้างรถด้วยแหละโอ้ไม่งั้นนะเดี๋ยวรถผุหมดรายละเอียดก็คือวันนี้วันที่6กับวันที่7เนี่ยนะครับจะเป็นวันที่น้ำขึ้นสูงสุดของปีครับเวลา8 นาฬิกากับ9 นาฬิกาพรุ่งนี้ก็9 นาฬิกานะครับ 3.8 เมตรแล้วหลังจากนั้นก็จะลดลงไปเรื่อยๆแล้วครับก็แค่2 วันเองครับสวัสดีครับ